ต้องเชื่อว่าการเงินเป็นเรื่องใหญ่แต่ไม่ใช่เรื่องยากไม่มีเงินสำรองมาเลยยังเป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะเอามาตั้งหลักเริ่มวันนี้งั้นเราอยากได้อนาคตแบบไหนมันก็ต้องย้อนกลับมาว่าปัจจุบันต้องทำอะไรรายรับรายจ่ายคืองบสแกนกรรมถ้าเราจะเปลี่ยนพฤติกรรมทางการเงินของเราอะค่ะเราก็แค่สแกนออกมาว่าเงินไปไหนถ้าเราตอบตัวเองได้ว่าเงินไปไหนเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเราจะจัดการยังไงค่ะมีเคสอะไรที่เรารู้สึกว่าเป็นเคสตัวอย่างที่น่าจะให้กำลังใจถ้าเอาเคสหนักหนาสาหัสมากจนไม่คิดว่าเฮ้ยเธอจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไงเนี่ยนี่ขนาดนี้ก็มีนะคะอาจารย์มองว่าจริงๆแล้วเรื่องเงินกับความสุขเป็นเรื่องเดียวกันไหมคะรายได้นิ่งๆแต่ค่าครองชีพยังวิ่งสูงๆแบบนี้นะคะทำให้ใครหลายคนตั้งคำถามกับตัวเองนะคะว่าจะบริหารจัดการเงินอย่างไรดีนะคะวันนี้เราก็เลยชวนท่านหนึ่งนะคะที่มีโอกาสไปพูดคุยแล้วก็ไปทำให้ใครหลายคนที่เผชิญกับปัญหาโดยเฉพาะหนี้สินอยู่เนี่ยสามารถกลับมามีสุขภาพทางการเงินที่ดีขึ้นได้โดยเฉพาะอาชีพครูนะคะวันนี้เลยได้รับเกียรตินะคะจากอาจารย์รักนะคะดร.อัชรายมศิลป์นะคะจะมาพูดคุยกับเราว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราควรจัดการเงินอย่างไรดีสวัสดีอาจารย์รักนะคะสวัสดีคุณเฟิร์นสวัสดีทุกท่านค่ะขอบคุณอาจารย์นะคะวันนี้มาเรียกว่าเป็นวิทยาทานเนาะให้กับใครหลายคนในช่วงที่เฟิร์นเชื่อเหลือเกินว่าปัญหาการเงินเป็นปัญหาหนักของใครหลายคนหลายครอบครัวทีเดียวนะคะอาจารย์มองสถานการณ์ในวันนี้เป็นยังไงบ้างมันเหมือนมันต่างจากอดีตมากน้อยแค่ไหนตลอดหลายสิบปีที่อาจารย์ทำเรื่องการเงินมาเนี่ยค่ะก็จริงๆโดยภาพรวมนะคะสถานการณ์คือคนไทยนิสัยเหมือนเดิมนิสัยเหมือนเดิมเป็นยังไงคือเราไม่เคยวางแผนการเงินนะคะมาตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะจนถึงปัจจุบันหลังๆก็ดีขึ้นนะคะมีคนให้ความรู้ทางการเงินเยอะขึ้นมีแอปพลิเคชันมีตัวช่วยเยอะแยะคนก็มีความพยายามมีการเริ่มต้นที่จะวางแผนการเงินมากขึ้นแต่ว่าโดยสถานการณ์มันเอาใช้คำสั้นๆก็คือมันอยู่ยากขึ้นจริงๆนะคะเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆเนาะเมื่อก่อนเราไม่ต้องจ่ายค่าอันนี้ปัจจุบันมันมีค่านี้ต้องจ่ายเมื่อก่อนเราไม่ต้องทำอันนี้เราไม่ต้องไปอันนี้แต่ว่าปัจจุบันมันไม่ได้อะก็คือโลกมันเปลี่ยนไปจริงๆแล้วมันก็เปลี่ยนเร็วมากแต่นี้ถ้าใครที่ไม่เคยวางแผนการเงินไว้ก่อนมันก็จะต้องเหนื่อยกว่าปกตินิดนึงใช่ไหมคะสารพัดค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเร็วจริงๆพี่จะใช้คำว่าค่าใช้จ่ายอุบัติใหม่เรานึกไม่ถึงเนาะค่าใช้จ่ายอุบัติใหม่เอาย้อนไปใกล้ๆตอนที่เป็นโควิดก่อนหน้านี้โลกไม่เคยมีไวรัสตัวนี้พอเกิดมาปุ๊บโอ้โหทุกอย่างเปลี่ยนหมดหยุดการบินการเดินทางอะไรหยุดหลังจากโควิดเกิดอะไรขึ้นคะทุกคนส่วนใหญ่ใส่แมสก็มีค่าใช้จ่ายค่าแมสแล้วหรือว่าฉีดแอลกอฮอล์ใช่ใช้แอลกอฮอล์ใช้เครื่องฟอกอากาศอย่างเงี้ยค่ะ PM 2.5 มาเครื่องฟอกอากาศก็ต้องซื้อหรือว่าอาหารหลายอย่างมันก็เปลี่ยนไปใช่ไหมคะหรือโรคเก่าๆที่เคยหายไปแล้วก็กลับมาโรคใหม่ๆที่ไม่เคยมีก็เกิดขึ้นเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายอุบัติใหม่เกิดขึ้นเยอะมากแล้วโรบอทก็กำลังจะมานี่ Tesla เขาปล่อย Humanoid มาใช่ไหมคะตัวหนึ่ง800,000ทำงานได้หลายอย่างมากเราก็นึกโอ้โหอีกหน่อยเราต้องมีหุ่นยนต์มาทำงานอยู่ที่บ้านเราไหมเนี่ยเผื่อว่านึกออกไหมฮะเราติดเตียงช่วยเราพลิกตัวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็คือมันมีเรื่องชวนใช้เงินเยอะขึ้นแล้วก็ในทิศทางที่ไม่เคยเป็นมาก่อนในอดีตนะคะในขณะที่อย่างที่บอกเนาะรายได้มันก็ขึ้นช้ามากค่ะแล้วก็โลกการทำงานแบบเดิมๆมันก็เปลี่ยนไปเราจะสังเกตว่าปีนี้นะคะ5ปีแรกของปีนี้2568โรงงานปิดตัวไป4,700 กว่าแห่งอันนี้ก็เพราะส่วนหนึ่งเขาไม่ปรับตัวนะมันก็จะทำให้วิธีการทำงานเหมือนเดิมสินค้าแบบเดิมๆอาจจะขายไม่ได้ในโลกปัจจุบันมันก็มีผลกระทบกันเป็นวงกว้างหลายคนก็ตกงานหลายคนก็เคยมี OT ก็ไม่มี OT มันอยู่ยากอะค่ะใช้คำสั้นๆเนาะอยู่ยากจริงๆอันนี้ชัดเจนนะคะเพราะว่ารายได้เท่าเดิมหรือขึ้นนิดเดียวแต่รายจ่ายเพิ่มขึ้นเยอะมากจากค่าใช้จ่ายอุบัติใหม่ที่อาจารย์รักบอกเนาะมันเชื่อว่าหลายคนนับหนึ่งตรงนี้ก็จะมีหลายสเตจเหมือนกันนะคะบางคนบอกว่าโอเคเขาอาจจะพลาดในตอนต้นก็คือยังไม่ทันได้เริ่มเก็บไม่มีเงินสำรองฉุกเฉินตอนนี้จะทำยังไงบางคนบอกว่ามีแล้วแต่ใช้ไปจะหมดและจะเอายังไงต่ออันนี้เป็นขอ2กลุ่มนี้ก่อนแล้วกันอาจารย์รักว่าถ้ามีคน2กลุ่มนี้เดินมาถามอาจารย์แบบนี้ว่าชีวิตต่อจากนี้เขาจะใช้จ่ายหรือว่าประคองยังไงดีอาจารย์จะแนะนำยังไงอะคะก็หนึ่งนะคะ mindset สำคัญมากต้องคิดง่ายๆแค่นี้เลยอดีตช่างมันปัจจุบันสำคัญที่สุดมันไม่เคยทำมาเลยตั้งแต่อดีตแต่ว่าเราจะใช้ชีวิตแบบเดิมปล่อยชีวิตไปตามยถากรรมเนี่ยมันไม่ได้แล้วงั้นหนึ่งนะคะอดีตช่างมันปัจจุบันสำคัญที่สุด2ก็คือ
ต้องเชื่อว่าการเงินเป็นเรื่องใหญ่แต่ไม่ใช่เรื่องยากอันนี้เป็นหัวใจสำคัญของการจัดการการเงินมันง่ายๆนะคะเบาหวานความดันไขมันในเลือดเป็นครบหมดแล้วอ่ะมันย้อนกลับไปโอ๊ยเสียใจไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ดูแลอาหารมันไม่มีประโยชน์มันมองไปข้างหน้าจากสถานการณ์ปัจจุบันเบาหวานความดันไขมันในเลือดครบหรือไม่มีเงินสำรองมาเลยยังเป็นหนี้เป็นสินเยอะแยะเอามาตั้งหลักเริ่มวันนี้ต้องทำแบบนี้นะต้องเปลี่ยนชีวิตเรานะเพื่อให้อนาคตเราเปลี่ยนงั้นเราอยากได้อนาคตแบบไหนมันก็ต้องย้อนกลับมาว่าปัจจุบันต้องทำอะไรแต่นี้โดยหลักการเงินนะคะมันก็เป็นเรื่องที่พูดกันมานานมากแล้วนะหลายสิบปีพี่ก็ประมาณเกือบจะ30 ปีแล้วมันก็ต้องเริ่มที่รู้อะไรก็ไม่สู้รู้จักตัวเองรู้จักตัวเองทางการเงินก็4ตัวสินทรัพย์หนี้สินรายรับรายจ่ายง่ายที่สุดต้องเริ่มก็คือใครๆก็ตอบได้เนี่ยถามทุกคนจะได้รางวัลหมดเลยจดรายรับรายจ่ายไม่ต้องคิดจดอย่างเดียวรับก็จดจ่ายก็จดรับก็จดจ่ายก็จดไปสักพักมันจะเจอถามว่าเราย้อนถามง่ายๆก็ได้ค่ะคนไทยมีนิสัยอย่างหนึ่งนะเรารู้นะว่าอะไรสำคัญนะคะแต่ว่าเราไม่ทำเรารู้หมดถ้าเราย้อนมาอายุประมาณพี่เนี่ย50 กว่าเนี่ยมันจะมีเขาเรียกอะไรภาษิตไทยเนาะที่เขาจะบอกว่าดีชั่วรู้หมดแต่อดไม่ได้เด็กๆรุ่นหลังเนี่ยอาจจะไม่ทันนะแต่รุ่นเราเนี่ยดีชั่วรู้หมดคุณรู้หมดไก่ทอดพิซซ่าชาบูหมูกระทะชานมไข่มุกให้คุณรู้หมดเลยอันนี้อร่อยนะแต่ทานบ่อยๆไม่ได้การเงินจะไม่ได้บอกว่าห้ามทานห้ามนู่นห้ามเราไม่ห้ามแต่ว่าพอเหมาะพอดีพอประมาณคือตรงไหนเพราะฉะนั้นพอเราจดคนเป็นเบาหวานความดันไขมันในเลือดเนี่ยมันก็สาเหตุมันก็เรื่องการพฤติกรรมการใช้ชีวิตการทานอาหารการไม่ออกกำลังกายผลมันก็ลงมาเป็นเบาหวานความดันไขมันในเลือดแล้วเมื่อไหร่เขาจะปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตคำตอบก็คือเมื่อไปหาหมอเมื่อหมอบอกเมื่อคุณป่วยเราก็จะเริ่มเปลี่ยนตัวเราได้ก็เหมือนกันรายรับรายจ่ายคืองบสแกนกรรมถ้าเราจะเปลี่ยนพฤติกรรมทางการเงินของเราอะค่ะเราก็แค่สแกนออกมาว่าเงินเราไปไหนหมดรับมาทางไหนบ้างหายไปทางไหนบ้างเงินมันไหลเงินไปไหนถ้าเราตอบตัวเองได้ว่าเงินไปไหนเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าเราจะจัดการยังไงแต่นี่เราไม่เคยรู้เลยว่าเงินเราไปไหนเรารู้แต่เงินเราหมดแล้วมันไม่พอแล้วเหลืออีกตั้งหลายวันสายไปแล้วอะไรนะเหลืออีกตั้ง5 วันกว่าจะสิ้นเดือนแล้วจะเอาเงินที่ไหนใช้ก็หมุนบัตรเครดิตคือเราไม่เคยรู้จริงๆว่าเงินไปไหนถ้าพี่จะเล่าสัก1 เคสเป็นคุณครูภาคอีสานนะคะเราไปทำโครงการหนี้ครูเมื่อสัก10 ปีแล้วนะคะก็ทั้งโรงเรียนเขาร่วมมือกับเราเนาะเราก็บอกเริ่มเนี่ยมันก็ต้องเริ่มอย่างนี้แหละเขาก็เป็นหนี้กันทั้งโรงเรียนก็ต้องจดรายรับรายจ่ายก็มีคุณครูท่านหนึ่งก็ยกมือบอกอาจารย์พี่เงินเดือนทั้งหมดเนี่ยมันใช้หนี้ไปหมดแล้วมันก็เหลือนิดเดียวไว้กินไว้ใช้ไม่เคยฟุ่มเฟือยเสื้อผ้าก็ไม่ได้ซื้อไม่ต้องจดหรอกเสียเวลาจดไปก็แก้อะไรไม่ได้เพราะมันก็ต้องหมดเขาก็คิดเนาะเงินมันก็หักหน้าซองหักใช้หนี้หมดมันก็เหลือนิดเดียวจดทำไมเสียเวลาคุณครูคะเราเข้าโครงการมาแล้วลองจดสักเดือนหนึ่งนะคะก็จดออกมาเราก็กลับไปอันนี้เป็นที่ภาคอีสานนะจังหวัดใหญ่ๆเลยกลับไปคุณครูท่านนี้ท่านก็ประหยัดจริงๆนะท่านก็ทานแบบปลูกผักในโรงเรียนเนาะทานน้ำพริกทานอะไรก็ไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยแล้วเงินมันก็หักหน้าซองไปเกือบหมดจริงๆแต่เราเจอรายการหนึ่งที่สำคัญมากก็คือค่าหวยใต้ดินหวยด้วยนะไม่ใช่ลอตเตอรี่10 กว่าปีก่อนซื้อหวยงวดละ1,000โอ้โหงวดละ1,000ก็เดือนละ 2,000 ใช่ไหมคะคุณครูคะเนี่ยค่ะค่าใช้จ่ายอบายมุขครูบอกไม่ใช่อันนี้ค่าใช้จ่ายจำเป็นจำเป็นของเราไม่เท่ากันอันนี้เป็นความจำเป็นในชีวิตของฉันนะทุกเดือนฉันต้องขอลุ้นอะไรเงี้ยเนี่ยเราก็เจอแล้วคุณครูนี่ไงมีค่าหวยงวดละ1,000งวดละ1,000คุณครูไม่ต้องเลิกนะแต่ต้องลดหลักมันง่ายๆไม่ต้องเลิกนะคะแต่ต้องลดครูก็ทำหน้าแบบไม่ได้ไม่อยากลดบอกเอางี้นะสมมุติว่ามันมีเลขเด็ดใช่ไหมคะคุณครูก็เคยซื้องวดละ1,000เนาะก็ซื้อสัก700ไหมเอา300ใส่กระป๋องหวยไว้นะถ้าไม่มีเลขเด็ดนะคุณครูก็ซื้อสัก300เนาะ600 700ก็ใส่กระป๋องไว้ให้ทำแบบนี้คือเราห้ามไม่ได้ไม่ควรเลิกเพราะมันเลิกไม่ได้การเลิกเนี่ยเดี๋ยวกลัวจะโยโย่เดี๋ยวเอาคืนเดือนถัดไปจะหนักกว่าเดิมก็เลยให้ใช้วิธีนี้แกก็ใส่กระป๋องหวยโครงการค่ะตอนนั้นทำประมาณ8 เดือนนะคะครูก็ต้องใส่ทุกงวดก็ยังไม่ถึงวันสิ้นสุดโครงการเลยปรากฏว่าหลานตัวเล็กๆของคุณครูเนี่ยก็ซนก็วิ่งก็เจ็บก็มีอุบัติเหตุนะคะก็เลือดไหลเต็มเลยคุณครูก็ตกใจมากก็ต้องพาหลานเนี่ยไปหาหมอคลินิกใช่ค่ะที่ใกล้ที่สุดแกก็ไม่มีเงินตายแล้วจะไปยืมตรงไหนจะไปกดตรงไหนก็นึกถึงกระป๋องหวยเนี่ยค่ะคว้ากระป๋องหวยไปด้วยแล้วก็ไปเปิดจ่ายกันที่คลินิกเนี่ยกระป๋องหวยก็ช่วยชีวิตคุณครูไว้ในงวดนั้น
ตั้งแต่วันนั้นท่านก็เลิกซื้อหวยอีกเลย โดยไม่ซื้อเลยสักบาทเดียวไม่ซื้อเลย โอ้ ตั้งแต่วันนั้นเลย ค่ะ คือเงินที่จ่ายเจ้ามือไปอะค่ะ มันก็หายไป อ่าฮะ แต่ไอ้เงินที่เขาเซฟไว้ในกระป๋องหวย มันเปลี่ยนชีวิตเขานะมันช่วยชีวิตเขาเลยนะ ไม่ต้องเป็นหนี้ด้วย ใช่อันนั้นนะคะคือพี่จะใช้คำว่าระเบิดจากข้างในคือเราไปบอกเขาว่าอย่าซื้อมัน บอกไม่ได้ บบ อ อก ก ไม่ได้ ได้แต่เขาไม่ทำตาม ใช่มันต้องถึงจุดที่เขาระเบิดออกมาได้ว่า ค่ะ เฮ้ย ดีจัง อย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะพฤติกรรมเขาจะเปลี่ยนเองเขาเซฟได้ขึ้นมาแล้ว 2,000 ค่ะ แล้วเขาก็มันดีว่ะ ซื้อหวยตลอดชีวิตแล้วยังไม่เคยถูกอ่ะแค่เนี้ยค่ะ อันเนี้ยก็เป็นจุดเริ่มต้น ค่ะ มันตัวรายรับรายจ่ายคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด โดยเฉพาะคนที่กำลังช็อตกำลังไม่มีเข้ามาในเมืองเนี่ย น้องๆเขาก็บอกชีวิตในเมืองมันก็แบบนี้เนาะมันก็ต้องกินต้องใช้อ่ะมันก็ต้องไปลองจดอ่ะ ค่ะ เราก็ไม่อยากบอกว่าคุณจะเจอค่าอะไร ค่าหวยค่าเหล้าค่าบุหรี่ค่าพิซซ่าค่าชาบูค่าหมูทะค่ากาแฟมันใช่หมดเลยแต่นี้พอเราจดบ่อยๆเนาะเนี่ยอย่างลูกศิษย์ล่าสุดฟังไป3 ชั่วโมงลดค่ากาแฟได้วันละ120เนี่ยค่ะทั้งที่มันจริงๆชีวิตเขาไม่เดือดร้อน ค่ะ แต่เขาเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย120เก็บไว้ดีกว่าไหมเดือนหนึ่งก็มีเงินก้อนเล็กๆไว้ลงทุนแล้ว เป็นพันนะ ก็หลายตังค์แล้วถ้ามีความรู้เนาะเติมความรู้ลงไปลงทุนต่อยอดขยายผลเกษียณมันก็เร็วขึ้นไหมเกษียณมันก็สบายขึ้นไหมมันก็เบาขึ้นไหมโอ้โหแล้วกาแฟวันละ120นี่ไขมันน้ำตาลในเลือดอีกนะ ดีกับสุขภาพด้วยถ้าลดได้ แล้วจริงๆจุดเริ่มต้นมันไม่ได้ยาก ค่ะ เริ่มต้นที่เดียวกันหมดคือต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าเงินหายไปไหนแล้วเราจะตอบตัวเองยังไงว่าเงินหายไปไหนก็จดรายรับรายจ่าย ค่ะ ก็พี่ก็พูดทุกที่เนาะไม่ต้องเชื่อ ฮะ ท้าให้ทำ ไปทำเอาเอง ไปเจอเอาเอง นักศึกษาบางคนเนี่ยย้ายหอเลยนะคะ ตอนที่สอนเด็กปริญญาตรีเราก็ให้เด็กปริญญาตรีจด ก็มีนักศึกษาคนหนึ่งสิ้นเทอมเขาก็เดินมาบอกว่าอาจารย์คะหนูย้ายหอแล้วค่ะ ก็อาจารย์แหละให้หนูจดหนูย้ายหอเลย เพราะว่า ย้ายจากหอถูกไปอยู่หอแพงค่ะ โอ้นึกว่าตรงกันข้าม แปลว่าเขามีเงินมากขึ้นเหรอคะ ใช่ไหมเขาเจอว่าเขาอะจ่ายค่าแท็กซี่เยอะมาก คือเจตนาเดิมเนาะเด็กต่างจังหวัดมาอยู่กรุงเทพก็ไปอยู่หอไกล มันก็ถูก ค่าหอถูก แต่มันจะมีค่าเดินทาง ก็คือค่ารถไฟฟ้า ค่ารถ2 แถว อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือแผนของเขานะฮะนั่งรถ2 แถวมานั่งรถไฟฟ้าแล้วก็เดินเข้ามหาลัยแผนไงแผนอันนี้เป็นแพลนแต่ไม่ได้ทำอ่ะตื่นสายก็เรียกแท็กซี่ ใช่คนกรุงเทพเนาะตื่นสายก็เรียกแท็กซี่ แล้วก็ช่วงค่ำเป็นเด็กน่ารักทำกิจกรรมที่คณะมันก็ค่ำก็เรียกแท็กซี่จดค่าแท็กซี่ตกใจจดค่าแท็กซี่ตกใจพอดีเขาโชคดีหอหมดสัญญาเขาก็คิดสละตะแล้วก็มาอยู่หน้ามหาลัยไปเลยคือจ่ายค่าหอแพงขึ้นนะคะแต่เงินเหลือเยอะขึ้น ไม่ต้องจ่ายค่าแท็กซี่ใช่เนี่ยเราไม่มีทางรู้เลยว่าไอ้เนี่ยเคสที่มันจะเกิดกับเราอ่ะมันคืออะไรเพราะฉันจะให้พี่ไปบอกไม่ได้ว่าเอ้ยพี่ต้องเลิกซื้อหวยสิพี่เลิกดื่มกาแฟสิอาจารย์หนูไม่เคยดื่มกาแฟเลยอย่างเงี้ยมันไม่ได้ คุณต้องไปจดเองแล้วก็จะไปเจอเองมันเป็นเรื่อง personal เนาะเขาจะบอกว่า personal finance คือการเงินส่วนบุคคลเราเท่านั้นที่จะรู้แต่เราบางทียังไม่รู้ก็จดออกมาให้รู้ใช่พี่ถึงบอกว่ามันต้องไปสแกนกรรม ค่ะ มันจะไปเริ่มตรงไหนก็ไปเริ่มที่สแกนกรรมกรรมเราเองด้วยใช่กรรมในที่นี้คือพฤติกรรมทุกๆพฤติกรรมการใช้ชีวิตมันจะสะท้อนลงมาเป็นพฤติกรรมการใช้เงินมันจะลงมาเป็นตัวเงินได้หมดเราพฤติกรรมขยันทำงานแล้วก็มี OT ใช่ไหมแล้วก็มีรายได้หลายทางเราใฝ่หาความรู้มันจะสะท้อนลงมาหมดค่ะใช่เพราะฉะนั้นอย่างแรกไปสแกนกรรมตัวเองก่อนนะคะเราอาจจะไม่มีหมอเงินเพราะฉะนั้นตรวจสุขภาพตัวเองนะคะด้วยบันทึกรายรับรายจ่ายนะคะง่ายมากทีนี้เฟิร์นเชื่อว่ากลุ่มหนึ่งจะมีคนที่เขามีหนี้สินอาจารย์ลักษณ์มองว่าแล้วคนกลุ่มนี้เวลาเขาพอจัดการมาเรียบร้อยแล้วนะคะเวลาเขามีเงินเหลือเขาควรจะทำอะไรโปะหนี้ก่อนไหมหรือว่าเขาควรจะเก็บออมเพื่อเงินสำรองฉุกเฉินหรือเขาควรจะเริ่มต้นลงทุนเลยจริงๆหลักคิดของเรื่องนี้คืออะไรคะคนเป็นหนี้นี่ก็แปลก เดี๋ยวเล่าเคสหนึ่งก่อนเดี๋ยวค่อยตอบคำถามมีเคสหนึ่งนะคะท่านเป็นผอ.โรงเรียนเนาะมีเงินฝากออมทรัพย์1.4 ล้าน1.4 ล้านอันนี้วิเคราะห์สภาพคล่องก็คือผิด คือคุณมีสภาพคล่องเยอะเกินไปมันไม่ฉลาดเพราะว่าเงินมันจมมันไม่เกิดดอกผลใช่ไหมคะเขามีเงินฝากออมทรัพย์เลยนะคะ1.4 ล้านแล้วก็มีเงินกู้ที่ไม่มีหลักประกัน1.1 ล้านดอก 11.75% อันนี้เราต้องเป็นข้าราชการเท่านั้นเราถึงจะกู้ได้
คนธรรมดาที่ไม่ได้เป็นข้าราชการจะกู้เงินก้อนนี้ไม่ได้ ค่ะ ท่านมีหนี้ไม่มีหลักประกันเนี่ยดอกเบี้ย 11.75% ล้านหนึ่งดอกเงินฝากออมทรัพย์ล้านสี่เขียนตัวเลขออกมา2 บรรทัดนะคะสินทรัพย์เงินฝากออมทรัพย์ล้านสี่หนี้สินก็คือหนี้ตัวเนี้ยล้านหนึ่งแค่เขียน2 บรรทัดยังเขียนงบไม่เสร็จเลยเราก็ตกใจพอคะหนี้ก้อนนี้มันน่ากลัวมากเลยนะคะแกบอกว่าอาจารย์ลักษณ์ก้อนนี้มันผ่อนเดือนละ10,000ผมไม่เดือดร้อนก็แค่ผ่อนไปเดือนละ10,000มันไม่เดือดร้อนเลยผมกับภรรยาเนี่ยเงินเดือนรวมกันก็เกือบ 90,000 80,000 กว่ามันผ่อนเดือนละ10,000สบายชิลเราก็ถามพอรู้ไหมพอผ่อนเดือนละ10,000อ่ะปีนึงค่างวด120,000เนี่ยมันเป็นดอกเบี้ยเท่าไหร่120,000ที่ผ่อนไปเงินต้นล้านหนึ่งดอก 11.75 ดอกเบี้ย 117,500 ค่ะ120,000จ่ายไปตัดต้น 2,500 1 ปีเนี่ยคือผ่อนแต่ดอกใช่แล้วแกก็ตกใจว่าพี่หน้าแล้วมันไม่ค่อยลดคือจริงยอดจริงๆมัน900,000 กว่าแต่ยอดตั้งต้นอ่ะมันล้านหนึ่งอันนี้ก็คุยให้เข้าใจง่ายแล้วพอรู้ไหมคะเงินฝากออมทรัพย์พอล้าน4เนี่ยมันได้ดอกเท่าไหร่แกก็ไม่รู้คือรู้แต่ว่าฉันต้องทำงานฉันเป็นผอบริหารโรงเรียนเรื่องแบบนี้ฉันไม่ได้ทำอะไรล้านหนึ่งได้ 5,000 ตอนนั้นปี59นะคะก็ดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์มันก็ 0.5 ล้านหนึ่งฝากไว้ปีนึงได้ 5,000 อ่ะล้าน4ก็ไม่เท่าไหร่ก็ 7,000 อ่ะเงินฝากได้ดอกเบี้ย 7-8,000 เงินกู้เสียดอกล้าน110,000แกก็ตกใจคือแค่เห็นตัวเลข2ตัวเนี่ยจัดการได้เลยพอแกเห็นตัวเลขดอกเบี้ยปุ๊บแกก็อาจารย์เดี๋ยวผมจัดการก็แค่เอาเงินฝากออมทรัพย์ไปโปะนี่ใช่ก็จบแล้วคือบางเคสมันแก้ง่ายมากนะคะแต่ว่าเราต้องเห็นภาพรวมทั้งหมดก่อนบางเคสมันจะแก้ยากมันอีลุงตุงนังกันไปหมดแต่อย่างเคสอย่างเงี้ยมองลงไปก็เห็นเลยถูกไหมคะหรือคนก็จะชอบมาถามว่ามีเงินก้อนหนึ่งอย่างนี้จะโปะหนี้หรือจะไปลงทุนหรือจะไปอะไรอันนี้มันก็จะเคส by เคสแต่วิธีการมันก็ต้องเอามาชั่งน้ำหนักถ้าคุณจะไปลงทุนคุณจะทำได้กี่เปอร์เซ็นต์ถูกไหมคุณรับความเสี่ยงได้แค่ไหนผลตอบแทนมันจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าปลดนี่ไอ้นี่ที่คุณเป็นอยู่ในดอกมันเท่าไหร่มันก็ต้องมาคำนวณมาเทรดออฟแต่แน่ๆทุกกรณีต้องมีเงินสำรองในความเห็นพี่อะค่ะไอ้คำว่าวางแผนการเงินเนี่ยคือการสร้างสมดุลซึ่งเรามองแค่2 อย่างเองสั้นๆระยะสั้นเอาอยู่ระยะยาวมั่นคงคุณตอบตัวเอง2 อันนี้ให้ได้สถานการณ์ตอนนี้ระยะสั้นคุณเอาอยู่ไหมเอาอยู่ก็คือมีเงินสำรองฉุกเฉินให้พอก็สูตรอัชราก็จะยังคงเป็น 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือนแต่ตอนนี้หลายคนก็จะบอกว่า12เพราะว่าสถานการณ์มันแย่มากจริงกูรูสหรัฐอะเริ่มตั้งแต่หลังโควิดแล้วเขาบอกให้สำรอง12 เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือนแต่เราอะมองว่าคนสหรัฐกับคนไทยอะมันไม่เหมือนกันโควิดมานะคะมันมีตากล้องอยู่คนหนึ่งพี่จำได้รุ่งขึ้นเขาตกงานเลยเขาโอ้โหกำลังไปถ่ายงานแต่รุ่งขึ้นเจ้าของบริษัทก็บอกว่าต้องให้คุณออกอ่ะเขาก็ไปขายปลาหมึกปิ้งเลยซึ่งคนสหรัฐทำไม่เป็นอเมริกันทำไม่เป็นนะอเมริกันตกงานปุ๊บเขาจะได้คูปองไปรับของอาหารกระป๋องรับนู่นนี่ เงินสวัสดิการอะไรอย่างเงี้ยมันเขาจะใช้เวลานานในการปรับตัวแต่คนไทยไม่ใช่เราปรับตัวเก่งมากบางคนก็กลับบ้านเลยก็ไปมีที่ดินอยู่ครึ่งไร่หนึ่งก็ทำนู่นทำนี่คือเราอะมีโอกาสในการเขาเรียกอะไรคะสร้างรายได้ได้ดีกว่าในหลายๆประเทศอะค่ะก็ส่วนตัวก็ยังคิดว่า 3-6 เท่าเนี่ยก็เอาอยู่เพราะว่าเอาจริงนะบางคนนี่จะมีสัก1 เท่า 2 เท่ายังยากเลยคือโดยสถานการณ์แบบนี้แล้วให้เขาสำรอง12 เท่านี่แบบมันเป็นเป้าที่จะทำให้มันบั่นทอนอ่ะนั้นก็พอเหมาะพอดีพอประมาณให้คุณมีอย่างน้อย 3-6 เท่าเนี่ยต้องมี 3-6 เท่าก็อย่างน้อยเขาก็จะอยู่ได้ 3-6 เดือนมีเวลาปรับตัวเนาะ3 เดือน 6 เดือนได้แล้วค่ะระยะสั้นเอาอยู่ระยะยาวมั่นคงไม่เวลามองมันก็ต้องมองระยะยาวด้วยระยะยาวก็ง่ายๆอย่าไปถามอะไรเยอะการเงินนั้นมันต้องทำให้ง่าย เราซับซ้อนเราก็จะทำอะไรไม่ได้ระยะยาวมั่นคงก็คือถามตัวเองว่า300 เดือนหลังเกษียณเตรียมเงินไว้พอใช้หรือยังแค่นี้เองถ้าเราสร้างสมดุล2 อันนี้ได้อะค่ะเราก็จะอยู่ได้แล้วเนี่ยคือวางแผนการเงินเพราะฉะนั้นคุณมีเงินคุณจะทำอะไรก็ต้องคิดระยะสั้นมั่นคงหรือยังระยะยาวเราจะเอาอยู่ไหมเพราะเราควรจะทำอะไรก่อนถ้านี่มันดอกเบี้ยสูงมากมันก็ต้องไปเคลียร์หนี้ก่อนแต่ถ้าเรามีช่องทางมีโอกาสในการลงทุนที่ค่อนข้างแน่นอนค่อนข้างมั่นคงแล้วมันจะสามารถ cover หนี้ได้ไม่ใช่เราก็ปล่อยให้เป็นหนี้เสียอย่างนี้นะคะก็คือมันต้องมาสร้างสมดุลมันก็จะไปได้นะคะเพราะฉะนั้นจริงๆเราก็พยายามดูภาพใหญ่ของตัวเองให้ออกก่อนนะคะตั้งแต่สินทรัพย์หนี้สินนะคะแล้วก็ตัวรายรับรายจ่ายที่อาจารย์บอกว่ามันเป็น4 ตัวแปรนั่นแหละที่จะช่วยเราสแกนกรรมนั่นเอง
จะจุดตั้งต้นนะคะอาจารย์บอกเสมอว่าเราต้องมีความรู้เนาะในเรื่องของการเงินคือแน่นอนนะอาจารย์เป็นคนที่อยู่ในวงการมานานเนาะหลาย10 ปีแล้วเวลาเราเห็นปุ๊บเรารู้ทันทีเลยว่าเฮ้ยเนี่ยมันแปลกเช่นหนี้สินแบบนี้สินทรัพย์แบบนี้ทำไมไม่จัดการนะคะรายได้แบบนี้รายจ่ายแบบนี้เราสามารถบริหารจัดการได้ยังไงบ้างแต่ถ้าคนที่เขาเริ่มจากศูนย์เลยอาจารย์ไม่ได้อยู่ในสายการเงินมานะคะแล้วก็ไม่ได้เรียนรู้เรื่องนี้มาเลยเนี่ยการที่เขาจะค่อยๆหาความรู้ทางการเงินให้เขาสามารถเข้าใจอย่างน้อยที่สุดคือเรื่องตัวเขาเองแล้วก็เอาไปจัดการได้ควรเริ่มต้นจากอะไรคะเอากระดาษ A4 มา1 แผ่นนะ พับครึ่ง2 ทีมันก็จะได้4 ช่องใช่ไหมคะเขียนเลยสินทรัพย์หนี้สินรายรับรายจ่ายพี่จะใช้คำว่าความรู้คืออาวุธแต่นี้เราต้องรู้ว่าเรามีอาวุธอะไรอยู่ในมือถูกไหมคะหรือว่าอาวุธเราแหว่งเราเว้าเรามีซ่อมอ่ะเราจะไปสู้กับเขาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือเรามีมีดเราทื่อแล้วมันก็แค่เขียน4 ตัวนี้ลงมาให้ได้แต่นี้เราก็อาจจะเริ่มงงว่าสินทรัพย์หมายความว่าอะไรไอ้หนี้สินนี่คงไม่งง เป็นหนี้อะไรเป็นหนี้เท่าไหร่ก็เขียนให้หมด รายรับรายจ่ายก็ง่ายถูกไหมคะเงินไหลเข้าเงินไหลออกเขียนให้หมดบางคนก็อาจจะงงสินทรัพย์แต่นี้อันนี้มันก็ไม่ยากเพราะโลกตอนเนี้ยทุกที่ก็คือเขาเรียกอะไรคะเป็นห้องเรียนให้เราได้หมดเราก็เข้าอินเทอร์เน็ตแทนที่จะไปถ่าย TikTok ดูเขาเต้นเนาะก็หา TikTok การเงินไหมหาเพจการเงินที่เชื่อถือได้น่าเชื่อถือดูไปเรื่อยๆมันจะค่อยๆซึมซับอะค่ะแล้วก็บางคนเนี่ยคือชีวิตมันจะมีจังหวะที่เหมาะสมเนาะอันนี้ก็ไปแอบเรียนโหราศาสตร์มานะคะก็ถ้าจะเอาโหราศาสตร์มาช่วยตอบก็คือสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราอะค่ะวันหนึ่งมันก็จะไปไอ้สิ่งร้ายๆที่มันเกิดขึ้นอะวันหนึ่งมันก็จะไปจริงๆมันก็เหมือนธรรมะกันเนาะใช่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสุขมาเดี๋ยวมันก็ไปทุกมาเดี๋ยวมันก็ไปมันช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่ชีวิตเราต้องเจอมรสุมเยอะเนาะแต่ว่าเราตั้งหลักไว้เราหาความรู้ไว้เราลงที่สินทรัพย์หนี้สินรายรับรายจ่ายเราเป็นยังไงแล้วก็ถ้าเราเข้าใจตัวเองนะคะรายได้ลบรายจ่ายแล้วมันเกินเนี่ยเราจะเรียกว่าเงินเหลือใช้เนาะเงินเหลือใช้มันก็จะไปเติมเป็นความมั่งคั่งในสินทรัพย์หนี้สินเพราะถ้าเรามีหนี้สินอยู่เราก็ต้องใช้จ่ายให้น้อยกว่าที่หาได้มันก็จะมีเงินเกินไปจ่ายหนี้ได้เพิ่มมีเงินเกินไปจ่ายหนี้ได้เพิ่มหลักการเงินมันง่ายที่บอกเป็นความรู้เป็นอาวุธเนี่ยมันก็แค่ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขายสินทรัพย์ปรับโครงสร้าง4 สเต็ปมันถ้าเราไม่รู้ว่าสินทรัพย์หนี้สินรายรับรายจ่ายเราเป็นยังไงเราจะเริ่มไม่ถูกนะคะมันอาวุธที่เราจะถือไปเนี่ยเรามีอะไรเป็นเราใช้จ่ายเยอะเราก็ไปลดรายจ่ายรายจ่ายเราก็พยายามลดแล้วนะมีช่องทางหารายได้เพิ่มไหมหรือว่าสินทรัพย์ไม่จำเป็นเนี่ยโอ้โหรองเท้าวิ่งมีทั้ง7 คู่นะไม่เคยวิ่งเลยชอบซื้อแต่ไม่ชอบใส่อันนี้เราก็ต้องใช้คำว่าสินทรัพย์ล่มจมสินทรัพย์ล่มจมมันเยอะไปไหมเราก็ต้องทวนตัวเองแล้วก็ไปลื้อเนี่ยค่ะไปเอาพวกนี้แหละดึงออกมามันหลักมันก็จะมีชัดลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขายสินทรัพย์ถ้าไม่ไหวก็ไปปรับโครงสร้างแต่3 ตัวแรกมันคือการจัดการตัวเองถูกไหมคะจัดการตัวเองไม่ได้แล้วเอาไปคุยกับเจ้าหนี้ไปแล้วคนไทยก็กลัวไม่ค่อยกล้าไปคุยกับเจ้าหนี้จริงๆเจ้าหนี้เขาต้องเกรงใจลูกหนี้นะเพราะเงินอยู่กับลูกหนี้แล้วเขาอยากได้คืนด้วยใช่เงินพี่อยู่กับหนูนะ พี่ช่วยเกรงใจหนูด้วยมันจริงๆลูกหนี้ต้องกล้าที่จะไปคุยกับเจ้าหนี้วิธีที่จะคุยให้ประสบความสำเร็จก็คือคุณก็ต้องมีในมือไปสินทรัพย์หนี้สินรายรับรายจ่ายลูกหนี้เวลาไปคุยขอปรับโครงสร้างหนี้นู่นนี่นั่นกับเจ้าหนี้ค่ะก็จะไปแบบไม่ค่อยรู้ตัวเองด้วยว่าศักยภาพเราจริงๆเราจะจ่ายได้เท่าไหร่ไปถึงก็เจ้าหนี้เปิดหน้าจอดูปุ๊บเจ้าหนี้ก็บอกว่าแบบนี้แบบนี้ลูกหนี้ก็จะเอาไงดีเซ็นไปก่อนเซ็นไปก่อนนี่พอเซ็นรับไปก่อนแล้วทำไม่ได้ปรับโครงสร้างครั้งที่2ก็ยากแหละจริงมันต้องรู้จักตัวเองอันนี้คือจุดสำคัญเลยรู้อะไรก็ไม่สู้รู้จักตัวเองสินทรัพย์หนี้สินรายรับรายจ่ายนะคะรู้ที่2ก็คือรู้ทิศรู้ทางตั้งเป้าให้ชัดแล้วเป้าหมายการเงินมันก็ง่ายๆหลักมันก็คือคุณต้องตอบคำถามให้ได้ว่าเพื่ออะไรเท่าไหร่เมื่อไหร่คุณจะออมเงินเนี่ยเพื่ออาจจะลดรายจ่ายเพื่อปลดหนี้คุณเท่าไหร่จะทำให้เสร็จเมื่อไหร่หรือจดรายรับรายจ่ายมาปุ๊บจะลดค่าเหล้าค่าบุหรี่ค่าหวยลงครึ่งนึง 50% ให้ได้เป็นเวลากี่เดือนฝรั่งเนี่ยเขาฮิตมากเลยนะตอนนี้เขาฮิต no shopping online no buy challenge no buy challenge no online shopping no แบบหลายอย่างมากเลยแต่เขาจะกำหนดนะคะว่า1 ปี1 เดือน1 ปีไม่ซื้อเสื้อผ้า1 ปีเนี่ยเป็นเรื่องปกติสืบเนื่องมาตั้งแต่โควิดอย่างเงี้ยคือตัวเป้าหมายอะค่ะรู้ทิศรู้ทางเนี่ยเป้าต้องชัดต้องมีไอ้ตัว time frame ให้ชัดเราจะทำอะไรเพื่ออะไรเท่าไหร่เมื่อไหร่เนี่ยสำคัญคนไทยไม่ค่อยมีเมื่อไหร่อยากลดน้ำหนักเป้าหมายอยากลดน้ำหนัก
อีเป้าหมายนี้ตั้งแต่มปลาย จนจบมหาลัยจนทำงาน จนจะเกษียณอยู่แล้วก็ยังเป็นเป้าหมายเดิมใช่มันแปลว่าอะไรแปลว่าเป้าคุณไม่สตรองพอก็แค่ไปทำให้เป้ามันสตรองใช่ไหมคะรู้จักตัวเองรู้ทิศรู้ทางแต่ที่จะทำให้สำเร็จก็คือรู้หักห้ามใจเราตั้งเป้าไว้แล้วไงเราใช่เราตั้งเป้าไว้แล้วเนาะเราจะลดค่าลอตเตอรี่ลง30%เป็นเวลากี่งวดแล้วก็แหมงวดนี้มันเลขเด็ดขอหน่อยละกันอย่างเงี้ยมันไม่ได้ค่ะมันยากก็คือต้องฝึกทำอะไรฝืนใจตัวเองแค่นั้นเองก็คนประสบความสำเร็จทั้งหมดมันก็แค่ตรงนี้ใช่ค่ะเพราะถ้าเราทำตามกระแสสังคมสุดท้ายเราก็จะเป็นไปอย่างที่คนส่วนใหญ่เป็นก็คือไม่ได้วางแผนการเงินเกษียณไม่สบายมีภาระหนี้สินด้วยนะครับเพราะฉะนั้นต้องฝืนหน่อยใช่ค่ะถ้าเติมอีกนิดนึงในเรื่องความรู้ก็อย่างเช่นเคสของผอ.โรงเรียนที่เล่าให้ฟังอะค่ะเขาไม่เคยรู้ว่าเขาเสียดอกเบี้ยเท่าไหร่เขาไม่เคยรู้ว่าดอกเบี้ยรับมันได้เท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็แค่รู้ว่าดอกเบี้ย100,000 กว่าดอกเบี้ยรับมันแค่5-6,000แค่รู้เพิ่มซึ่งถามว่ายากไหมคิดดอกเบี้ยมันก็ไม่ยากเพียงแต่ความรู้ทั้งหมดที่เป็นประโยชน์อะค่ะไม่มีอย่างไหนยากเลยยากแค่ไม่ทำแค่นั้นเองเดี๋ยวเราใส่ใจกับมันไหมเนาะที่อยากจะรู้มันมากพอหรือเปล่าเท่านั้นเองมีเคสอะไรที่เรารู้สึกว่าเป็นเคสตัวอย่างที่น่าจะให้กำลังใจแฟนๆลงทุนนิยมได้บ้างคะอาจารย์เช่นสมมติแบบเคยคิดว่าจะลืมตาอ้าปากด้านการเงินไม่ได้แล้วเป็นหนี้เป็นสินรายได้ไม่พอใช้จ่ายหนี้โปะหนี้ไปเรื่อยๆแต่วันหนึ่งเขาทำอย่างไรนะเขาถึงกลับมาได้มีตัวอย่างจริงที่รู้สึกว่าเนี่ยแหละน่าจะเป็นอินสปิเรชันให้คนรู้สึกว่าไม่ว่าคุณจะยากแค่ไหนในชีวิตสุดท้ายคุณจะมีทางออกเสมอบ้างคะอาจารย์มีเยอะมากเลยค่ะ ส่วนใหญ่เป็นเคสคุณครูเนาะก็ถ้าเอาเบาๆนะเบาๆมีครูท่านหนึ่งชื่อครูแบงค์เนี่ยเขาเป็นคุณครูอาชีวะเงินเดือนเขาประมาณ 15,000 แล้วแกก็อยู่กับหอพักโรงเรียนก็ไม่มีค่าหอแล้วก็ทาน3 มื้อที่โรงเรียนแกก็รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตไม่มีค่าใช้จ่ายก็มีแฟนก็ไปผ่อนรถคันหนึ่งเดือนละ 12,000เงินเดือน 15,000 ผ่อนรถ 12,000 แต่คิดว่าตัวเองไม่มีค่าใช้จ่ายแต่พอเอาเข้าจริงๆมันไม่ได้อะค่ะพอมีรถมันไม่ใช่แค่ค่าผ่อนไงก็เนี่ยก็ขาดความรู้ว่าเฮ้ยมันต้องเติมน้ำมันมันต้องค่าซ่อมบำรุงแล้วต้องพาแฟนไปกินข้าวต้องมีค่าไอติมค่ามันสารพัดไม่ได้คิดก็ไม่พอส่วนต่างเดือนละ 3,000 เนี่ยมันไม่พอก็แกก็คิดว่าแกจะทำยังไงนะคะเราก็มาช่วยกันนี่แหละวางแผนการเงินก็ทำนู่นทำนี่ดีที่สุดที่แกทำได้ของเคสนี้คือลดรายจ่ายมันเต็มที่มันก็ช่วยอะไรไม่ได้ไม่เยอะนะคะเขาก็ไปหารายได้เพิ่มก็ก่อนเข้าโรงเรียนก็ไปเอาเสื้อวิน ของน้ามาใส่แต่ก็ประมาณวิ่งวินอยู่ประมาณแค่ชั่วโมงกว่าก่อนเริ่มงานนะคะแล้วก็ตกเย็นก็ไปวิ่งอีกนิดนึงก็ไม่กี่ชั่วโมงอะค่ะหลังเลิกเรียน 3-4 ชั่วโมงแต่ว่าจุดเริ่มต้นรายได้เนี่ยมันเพิ่มวันหนึ่งไม่เยอะมันหลักร้อยแต่ว่าไอ้จุดเริ่มต้นเล็กๆตรงเนี้ยมันทำให้คุณครูท่านเนี้ยไปเห็นว่าเฮ้ยเวลาไปส่งลูกค้าหมู่บ้านเนี้ยเหล็กดัดกับมุ้งลวดมันแย่มากเลยนะแกเกิดอาการว่าแกทำนามบัตรใบเล็กๆเนี่ยค่ะไปเขียนใส่ตามตู้ไปรษณีย์เขาว่ารับซ่อมบำรุงรับทาสีรับเปลี่ยนมุ้งลวดเหล็กดัดมันก็เกิดรายได้เป็นกอบเป็นกำในวันเสาร์อาทิตย์ค่ะพี่ก็เลยจะรู้สึกว่าปาฏิหาริย์มันเกิดจากสิ่งเล็กๆที่เราทำเราทำเรื่องเล็กๆๆๆแต่ว่ามันต้องทำสม่ำเสมอทำต่อเนื่องแล้วเดี๋ยวมันจะมีเรื่องอะไรไม่รู้อะค่ะเข้ามาให้เราช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ไปได้จะเจอแบบนี้ 2-3 เคสนะคะคือตอนเริ่มอะมันมองไม่ค่อยเห็นหรอกว่าจะไปต่อยังไงไอ้รายได้เพิ่มวันละไม่กี่ร้อยเนี่ยมันจะช่วยให้เราหมดหนี้ก้อนนี้ได้ยังไงเดี๋ยวมันมาเองแต่ถ้าเอาเคสหนักหนาสาหัสมากจนไม่คิดว่าเฮ้ยเธอจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไงเนี่ยหนี้ขนาดนี้ก็มีนะคะมีคุณครูท่านหนึ่งอายุ30กลางๆเนาะเงินเดือนเขาประมาณ 35,000 เฉพาะเงินเดือนนะคะแต่ว่าเขาขายของด้วยทำกับข้าวทำขนมคือทำทุกอย่างอะเพื่อให้มีรายได้พิเศษรายได้เนี่ยตกเดือนละ 40,000 แต่ว่ามีหนี้สหกรณ์หนี้ธนาคารอยู่3 ล้านแล้วก็มีหนี้นอกระบบ10 เจ้าโอ้โหก็กู้หมดละค่ะหมวกกันน็อกญาติแล้วเจ๊ดงเจ๊แดงเจ๊เขียวเจ๊เหลืองอะไรของเขาเนี่ยประมาณ 400,000 ก็3.4 ล้านแล้วก็กู้แอปสารพัดแอปกดกระหน่ำเลยเพราะว่าทุกวันต้องมีเงินไปจ่ายนู่นจ่ายนี่ก็จะกดยุ่งไปหมดอีก16แอปโอ้โหก็ประมาณ 70,000 กว่าบาทนะคะอาจารย์อายุเท่าไหร่นะคะคุณครูคนนั้นกลางๆ30กลางๆนะคะ35-36เนี่ยก็ชุลมุนคือโดยสรุปเนี่ยรายได้เดือนละ 40,000 เนาะแต่ว่าส่งหนี้รายเดือนประมาณ 43,000 แล้วรายวันอีกประมาณ 1,600 คือแค่รายเดือนก็เกินรายได้แล้ว
แล้วรายวันเขาจะเอาที่ไหนมาส่งก็ชีวิตก็จะต้องชุลมุนมากวันนี้จะต้องไปหาเงินที่ไหนก็หมุนอยู่แบบนี้ค่ะหมวกกันน็อกก็มารอหน้าโรงเรียนแล้วก็โทรศัพท์ก็เข้าครูทั้งโรงเรียนโทรหาผอ.โทรหารองผอ.ยุ่งไปหมดเลยใช้ชีวิตยากมากอ่ะผอ.ก็โทรมาอาจารย์ลักษณ์ช่วยหน่อยอ่ะเราก็โทรไปคุยตอนหลังก็ไปคุยนะคะก็ให้เขาทำสรุปรายการเนี่ยจุดเริ่มต้นสินทรัพย์หนี้สินรายรับรายจ่ายไม่มีสินทรัพย์เคสเนี้ยบ้านก็คืออยู่บ้านเช่าคุณยายติดเตียงหลานเป็นออทิสติกอยู่ในบ้านแล้วก็คุณครูก็รับภาระดูแลน้องสาวก็มาให้เซ็นค้ำประกันรถแล้วก็หนีไปคือแบบมันหนักหนาสาหัสมากแล้วทุกวันก็ต้องทำขนมทำกับข้าวขายชีวิตในโรงเรียนก็ต้องสอนหนังสือเพราะว่ายังต้องการเงินเดือนใช่ไหมคะก็ชุลมุนสินทรัพย์ไม่มีหนี้สินมหาศาลรายรับไม่เคยพอรายจ่ายโอ้โหทำไงอะคะหนักหนาสาหัสมากเราก็ให้เขาจดหนี้ลิสต์รายการหนี้สินของเขาออกมาเขาจำแทบไม่ได้ว่าเขามีหนี้อะไรบ้างใช้เวลาแบบประมาณหลายรอบมากกว่าจะคิดออกมาได้หมดว่าฉันเป็นหนี้ใครบ้างเป็นหนี้ต่อหนี้ไปเรื่อยๆใช่มันงงไปหมดก็ตั้งกองที่1ในระบบอันนี้ง่ายมี2เจ้าสหกรณ์กับธนาคารนอกระบบประมาณ10เจ้าก็ลิสต์นะคะแล้วก็แอปพลิเคชันก็ลิสต์ออกมาก็จะมีหนี้อยู่3กลุ่มนะคะกลุ่มในระบบจริงเราต้องการตอนนั้นหลังช่วงโควิดหลังๆแล้วเราอยากให้ได้เงินในระบบมาเคลียร์ข้างนอกทั้งหมดในระบบก็บอกว่าสหกรณ์บอกว่าคุณครูไปเอาคนค้ำมา5คนสิจะกู้เพิ่มได้ประมาณ 500,000 ใครจะค้ำให้ เขารู้กันทั้งจังหวัดแล้วว่าโอ้โหคนนี้แบบว่าสถานการณ์น่ากลัวมากใช่ไหมคะก็ไม่ได้มีหาไม่ได้ก็ได้ในระบบก็ได้แค่ปรับโครงสร้างหนี้ก็คือยืดให้หนี้ยาวออกไปแล้วก็ลดค่างวดลงมันก็เบาขึ้นนิดนึงนะคะก็ไปทำในระบบนอกระบบเนี่ยเราก็ติดอาวุธให้เขาคุณครูมานั่งคิดกันไอ้ที่ครูกู้เจ๊แดงมา 40,000 เนี่ยผ่อนวันละเท่านี้มาตั้งแต่เมื่อนี้เนี่ยสรุปแล้วคุณครูจ่ายเจ๊แดงไปแล้วเท่าไหร่ให้เขานั่งคิดแล้วเขาก็ร้องไห้โอ้โหเอาเจ๊แดงมา 40,000 นะส่งไปแล้ว 75,000 เอาเจ๊เขียวมา 20,000 ส่งไปแล้ว 85,000 คือดอกที่ส่งอะค่ะเกินต้นหมดแล้วแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันชีวิตมันคือต้นอยู่ครบหมดเลยแล้วไปเอาต้นก็เพิ่มแต่ว่าดอกก็จ่ายเกินต้นไปหมดแล้วจะทำยังไงดีคุณครูก็มีแรงที่จะโทรหาเจ๊แดงเจ๊เขียวเจ๊ฟ้าเจ๊เหลืองเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่กล้าโทรก็ต้องไปบอกเจ๊แดงหนูมานั่งดูนะหนูส่งดอกเจ๊ไป 45,000 แล้วนะหนูเอาเจ๊มา 20,000 เองช่วยหนูหน่อยตอนนี้หนูลำบากโอ้โหเจ้านี้ก็ด่าเละเลยค่ะก็ธรรมชาติเนาะตอนกู้ไม่พูดเงี้ย ก็เป็นธรรมชาติของการกู้นอกระบบนะคะก็อย่างเงี้ยแต่หนึ่งคือพอเขารู้ว่าโอ้โหเขาจ่ายดอกเบี้ยไปเกินต้นซึ่งจริงมันก็ไม่ได้คำนวณอะไรยากนะคะมันทำให้เขากล้าที่จะคุยกับเจ้าหนี้ก็มีเจ้าหนี้แค่คนเดียวเองมั้งคะที่แบบว่าก็ให้พักไปก่อน3เดือนก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอะไรเงี้ยให้สถานการณ์ดีขึ้นแล้วก็เราก็ตรงนี้ก็ตกลงก็คุยกับใครก็ไม่ได้ต่อรองอะไรก็ไม่ค่อยได้ก็เลยให้ไปทำเรื่องอะค่ะที่สำนักงานอัยการจังหวัดไปลิสต์ว่าเขามีหนี้นอกระบบกี่เจ้าไหนบ้างแล้วให้สำนักงานอัยการจังหวัดเชิญเจ้าหนี้มาไกล่เกลี่ยโอ้ใครจะมา ไม่มีใครมานอกระบบด้วยใช่ก็ไม่มีใครมาเพราะว่าทุกคนก็รู้ตัวว่าผิดกฎหมายหมดนะคะก็ไม่มีใครมาก็เลยเจรจาต่อรองอะไรก็ไม่ได้แต่ก็เจ้าหนี้ก็จะหายไปนะก็จะโทรตามโทรจิกโทรบ่นอยู่นานเลยค่ะคือช่วง2เดือน3เดือนแรกของการจัดการเนี่ยคุณครูจะทรมานมากโดยเฉพาะกับแอปพลิเคชัน16แอปเนี่ยเราก็ลิสต์ออกมาก็จะมีบัญชีม้าอยู่ประมาณเท่านี้ 5-6 บัญชีเองนะก็ส่งให้ธนาคารก็แจ้งธนาคารว่าเนี่ยเป็นบัญชีม้านะแล้วก็แจ้ง DSI ให้ปิดแอปพวกนี้นะคะก็อันนี้ก็น่ากลัวมากก็คือเขาก็จะโทรด่าโทรทวงแล้วเขาเอารูปคุณครูอะค่ะคือตอนเวลาเรากู้แอปใช้แอปเถื่อนๆแบบเนี้ยไอแอปมันจะให้เรากดยอมรับโอเคก็คนจะเอาตังค์เนาะอย่างเขาจะกู้ 4,000 อย่างเงี้ยเขายอมรับเขาจะได้เงินมาประมาณสัก 2,500 เท่านั้นเองและอีก7วันต้องคืน 4,000 มันจะโหดร้ายประมาณนี้นะคะคิดออกมานี่เป็น 7-800% น่ะโหดมากก็ตอนที่ยอมรับเนี่ยมันก็คือแอปพลิเคชันเนี่ยจะสามารถเข้าถึงข้อมูลในโทรศัพท์ได้ทั้งหมดแล้วมันถึงโทรหาได้ทุกคนในสมุดโทรศัพท์แล้วมันก็เอารูปคุณครูอะค่ะไปตัดต่อเป็นภาพเปลือยแล้วก็ส่งไปหมดว่าขายบริการทางเพศใช้หนี้อย่างเงี้ยคือแบบโอ๊ยมันขนาดนี้ก็เอา DSI ไปปิด DSI ก็บอกว่าคือฐานข้อมูลไอแอปเนี่ยมันโดนปิดแล้วก็จริงแต่ว่ามันจะเป็นเหมือนเป็นทุนเทาเจ้าเดียวกัน
นั้นฐานข้อมูลก็จะยังอยู่ในอีกหลายๆแอปอะไรเงี้ยคือจะอยู่ในฐานข้อมูลของเขาก็ลำบากค่ะก็ทรมานทรกรรมอ สุ ยู่ ด ประมา ท้า ณ ยจัดการยังไงคะอาจารย์ ก็เลิกจ่ายไปเลยค่ะแอปเนี่ยแต่ว่าต้องทนแต่ตอนนั้นเรามีหมอนี่อาสาช่วยนะโทรศัพท์ทั้งหมดก็จะไดเวิร์ตไปให้จิตอาสาเขารับเขาก็ไม่รับหรอกเขาก็เปิดให้มันด่าไป ด่าเนี่ยค่ะก็ใช้เวลาอยู่สักพักนะคะครูก็ตั้งหลักได้จริงๆมันตั้งหลักได้จากนอกระบบมันหายไปแล้วก็ในระบบก็ลดสภาพคล่องเขาก็ดีขึ้นนะคะก็ยังทำขนมทำอาหารขายเหมือนเดิมก็ผ่านมาประมาณ5ปีเนาะ5ปีพี่ก็จะอยู่เขาประมาณ 6-7 เดือนแรกเท่านั้นเองแล้วหลังๆก็เราก็จะห่างมาเรื่อยๆอยู่หมายถึงว่าเราตามถามตามคุยเป็นกำลังใจให้เขาเนี่ยหลังๆเราก็จะห่างมาเรื่อยๆ5ปีเนี่ยประมาณกลางปีที่แล้วครูก็ไลน์มาว่าอาจารย์คะหนูได้ย้ายกลับบ้านแล้วแล้วก็ตอนนี้หนูมีเงินเก็บ 3,000 โอ้ ชีวิตมีความมั่นคงมากคือเขารู้สึกมีความสุขมากกับการมีเงินเก็บ 3,000 อะคือตลอดชีวิตคือติดลบทุกวันแต่วันนี้มี 3,000 เราก็นึกในใจสำหรับบางคนนะคะมันคือโอมากาเสะมื้อเดียวเองนะแต่สำหรับบางคนเนี่ยมันคือโอ้มันชีวิตใหญ่มากเลยเนาะมั่นคงมากแล้วก็นี่ถามว่านี่เขาหมดหรือยังคำตอบคือยังก็ยังเป็นหนี้อยู่แต่อยู่กับหนี้ได้อยู่กับหนี้ได้เพียงแค่แบบมันต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างอะค่ะมันก็จะทำให้เราผ่านตรงนั้นไปได้เคสนี้โหดร้ายกว่านั้นอีกนะแก้หนี้ไปอยู่ได้สักวัน2 ปีอะค่ะครูก็ทำงานหนักขับมอเตอร์ไซค์เก่าๆของแกเนี่ยชนเสาไฟฟ้านอนโรงพยาบาลไปอีก1 เดือนเสียตาไปข้างนึงก็จะบอกครูต้องสวดมนต์ทุกวันนะแผ่เมตตาให้เจ้าหนี้คนเดียวไม่ต้องให้เจ้ากรรมนายเวรแผ่เจ้าหนี้ล้วนๆอะไรเงี้ยก็คือเหมือนก็ช่วยเขาสร้างพลังใจอย่างน้อยช่วงสวดมนต์นะคะช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยเขาก็จะได้ไม่ต้องนึกถึงปัญหาหนักๆในชีวิตอ่ะมันก็ได้เป็นช่วงเวลาที่เขาอยู่กับบทสวดมนต์นะมันก็น่าจะเบาสบายได้วันละสักแป๊บหนึ่ง5 นาที10 นาทีค่ะก็ไม่คิดว่าใครจะร้ายแรงกว่านี้นะแต่ละเคสถือว่าโหดๆทั้งนั้นเลยอาจารย์เองต้องยอมรับว่าจัดการหนี้ให้ครูมาหลายเคสนับร้อยได้ไหมคะอาจารย์โอ้จริงๆเป็นทีมนะคะตอนที่ลงทำตอนนั้นทำให้มูลนิธิยุวสถิรคุณก็มีเป็นทีมตอนนั้นน่ะเคสที่มีคุณครูที่ได้รับโอกาสเนี่ย400แต่เข้าร่วมโครงการเนี่ย200แล้วก็เดินทางมาถึงทำแผนการเงินเนี่ย63แต่ว่า63คนเนี่ยได้แผนแล้วเอาไปทำจริงต่อเนื่องเนี่ยสำเร็จ20อาจารย์บอกว่า5%เนี้ยค่ะเขามีอะไรที่ต่างจากคนกลุ่มแรกที่เข้าร่วมโครงการแต่ไปต่อไม่ได้หรือว่าหลุดไประหว่างทางคะอาจารย์ก็1เขาเชื่อว่าเขาทำได้2ก็ง่ายๆเลยค่ะมีวินัยก็แค่ทำตามแผนเนี่ยคนได้แผนคือ400คนเนี่ย200ไม่เชื่อนะไม่เชื่อว่าทำได้เขาบอกเลยว่าเอามาแก้หนี้ไม่มีเงินแล้วจะแก้ยังไงไม่เชื่อแต่ต้นก็เหมือนปิดประตูตัวเองเลยใช่หนี้มันแก้ด้วยใจไม่ใช่เงิน เราก็บอกงี้ไปเลย200ออกไปแล้ว ไม่ให้โอกาสตัวเองเลยนะฮะ63ที่มีแผนเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ทำงั้นคนทำสำเร็จก็1เชื่อว่าเขาทำได้แล้วก็2ก็คือมีวินัยก็คือบังคับตัวเองได้ว่ามันต้องอยู่ให้ได้กับแผนเนี่ยค่ะแต่คนเป็นครูอะค่ะเขาโชคดีก็คือจริงๆอะคุณครูสามารถหารายได้เพิ่มได้โดยการสอบไม่ใช่สอบหรอกว่าเรียกอะไรคะทำพอร์ตโฟลิโอเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะนะคะพอเขาได้คศ2คศ3คศ4มันก็บวกเพิ่มเข้าไปเดือนนึงเป็น10,000อะใช่ว่าจริงๆเขาแค่แข่งกับตัวเองอะค่ะเขาก็จะมีรายได้เพิ่มแต่ว่าส่วนใหญ่ครูก็ไม่ค่อยทำอย่างเงี้ยค่ะแล้วจริงๆอะทางออกของทุกคนน่ะมันมียืนยันแล้วมันก็ง่ายเพียงแต่ว่ามันต้องฝึกที่จะฝืนใจตัวเองต้องทะเลาะกับตัวเองอ่ะไม่ต้องไปทะเลาะกับใครค่ะแล้วจุดไหนที่เป็นจุดวัดว่ารอดแล้วไปได้ต่อแล้วมีความมั่นคงแล้วค่ะสัก3 เดือนมันไม่ถึงกับมั่นคงนะแต่ถ้าเราผ่านได้สัก3 เดือน1 พรรษาเนี่ย จะได้จำง่ายๆ1 พรรษาเนี่ยผ่านให้ได้นิสัยเราจะเปลี่ยนแล้วอะค่ะอย่างจริงๆเคยมีเคสบัตรเครดิตอะเขาเป็นหนี้บัตรเครดิต300,000แล้วเขาก็เลยเก็บเสื้อผ้าขายอะค่ะเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าก็ถ่ายรูปมาขายในโซเชียลแล้วก็วางแผนอะว่าใช้หนี้เท่าไหร่ใช้จ่ายได้เท่าไหร่เขาเหลือใช้จ่ายได้วันละ150แล้วเขาอยู่กับ150เคยทานข้าวมื้อละจานก็ทานเป็นกล่องนึงทาน2 มื้อเคยซื้อกาแฟซื้อโกโก้ก็มาทานของออฟฟิศแล้วก็เคยช้อปปิ้งตลาดนัดก็กลายเป็นเอาเสื้อผ้ามาขายออนไลน์มันเขาก็เลยพบว่าเฮ้ยการที่ไม่ซื้อเสื้อผ้าแล้วขายออกไปบ้างเนี่ยมันเป็นความสุขนะเมื่อก่อนความสุขคือซื้อต
อนนี้กลายเป็นความสุขที่ห้องมันโล่งๆห้องมันน่าอยู่ขึ้นแล้วก็มีสภาพคล่องที่ดีขึ้นก็ประมาณ3เดือนที่มันจะยากว่าคนมันเคยซื้ออ่ะมันก็เห็นเสื้อผ้าแขวนอยู่ก็สวยเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันมาปรับพฤติกรรมเราให้ได้พี่ว่าแต่ถ้าเอาฝรั่งนะฝรั่งก็จะบอก21วันทำสร้างวินัยทางการเงินนะทำซ้ำๆ21วันวินัยทุกอย่าง21วันคือระยะเวลาที่สั้นที่สุดที่จิตใจมันจะยอมรับพฤติกรรมใหม่ร่างกายกับจิตใจมันจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวแต่พี่ว่าต้อง3เดือนถ้าตามถามเราเนาะตามหลักพุทธอะค่ะก็คิดว่า1 พรรษากำลังดีใช่แล้วถ้ามองคนที่เขาเปลี่ยนได้นะคะแล้วถ้าเขาอยากจะไปต่ออาจารย์รับมองว่าจุดที่จะไปต่อจากจุดที่รอดก่อนนะเพราะเรารู้แล้วว่าเคหนึ่งคุณต้องเชื่อก่อนว่าคุณทำได้และ2คุณต้องมีวินัยแล้วก็ทำตามที่บอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายรับรายจ่ายนะคะหรือว่าสินทรัพย์หนี้สินต่างๆแล้วก็ฝืนสวนกระแสสักนิดหนึ่งเนี่ยนะคะแล้วถ้าเขาอยากไปต่อก็คือหลุดจากรอดเป็นมั่งคั่งหรือมั่นคงมากขึ้นอะไรเป็นตัวชี้วัดให้คนกลุ่มนี้สามารถยกระดับฐานะทางการเงินหรือว่าสุขภาพทางการเงินขึ้นได้อีกค่ะอาจารย์ก็อันนี้ถ้าใช้โมเดลเกษตรกรเนาะที่ไปทำคือจริงๆอ่ะมันจะเริ่มจาก survive แค่รอดแล้วมันต้อง sufficient ให้ได้ sufficient ก็คือพอเพียงเสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะไป sustain ก็คือยั่งยืนก็หลักมันอาจจะมั่งคั่งอ่ะง่ายนะเอามั่งคั่งเนี่ยง่ายมั่นคงยากกว่าแต่ว่าโดยเซนส์ของคนไทยเนี่ยมั่งคั่งมันรู้สึกว่าโอ้มันอู้ฟู่เนาะมั่งคั่งเนี่ยเอาการเงินมาตอบสินทรัพย์มากกว่าหนี้สินคือมั่งคั่งค่ะคุณมีสินทรัพย์มีบ้านมีรถสมมติมีสินทรัพย์5 ล้านมีหนี้สิน3 ล้านแค่นี้คือมั่งคั่งแล้วแต่ถามว่ามั่นคงไหมอันนี้ยังมั่นคงก็หนี้สินมันต้องไม่เกิน 50% ของสินทรัพย์คือมันมีวิธีวัดอยู่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นก็ survive ได้ใช่ไหมคะอยู่รอดได้แล้วก็ต้องพอเพียงเอาหลักพอเพียงมาจับพอเพียงคืออะไรคะอาจารย์พอเพียงคือพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันคนไทยอ่ะพอประมาณนะก็คือไม่ได้ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายฟุ่มเฟือยแล้วก็เขาก็มีเหตุผลนะเขาก็ต้องซื้อนะโทรศัพท์อันนี้รถยนต์อันนี้ก็ว่าไปแต่คนไทยจะขาดคือภูมิคุ้มกันเพราะฉะนั้นถ้าเรามีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีมันก็จะตอบโจทย์พอเพียงภูมิคุ้มกันทางการเงินระยะสั้นก็คือเงินสำรองฉุกเฉินภูมิคุ้มกันระยะยาวก็300 เดือนหลังเกษียณว่ามันไม่ได้ไปไหนเลยพอประมาณเฮ้ยเราจะพอประมาณเราจะรู้ได้ไงว่าเราพอประมาณข้างบ้านซื้อรถใหม่เราก็ซื้อรถใหม่เพื่อนซื้อโทรศัพท์ใหม่เราก็ซื้อโทรศัพท์ใหม่มันไม่ได้พอประมาณมาเริ่มจากตัวเราก็ระเบิดออกมาจากข้างในงบประมาณคุณมีเท่าไหร่คุณจำเป็นต้องใช้ใช่ไหมงั้นพอประมาณก็คือจดรายรับรายจ่ายการจดรายรับรายจ่ายจะทำให้เรารู้จักตัวเองพอรู้จักตัวเองเราก็จะพอประมาณได้เอามีเหตุผลก็ตั้งเป้าไงเพื่ออะไรเท่าไหร่เมื่อไหร่เป้าหมายชัดเราก็จะรู้แล้วว่าเราจะต้องเดินยังไงไปยังเป้าหมายนี้งั้นเรารู้จักตัวเองเรามีเป้าหมายเรามีภูมิคุ้มกันเศรษฐกิจแย่มากๆถามว่าเราล้มไหมล้มแต่เราจะลุกไวพอเพียงจะช่วยตรงนี้ค่ะคือหนึ่งเนี่ยถ้ามันไม่ได้แย่มากเราก็อาจจะไม่ล้มก็อาจจะเซแต่ถ้าเฮ้ยมันถึงระดับแบบโควิดล้มหมดเราก็จะเป็นหนึ่งในคนที่ล้มแหละแต่เราจะลุกไวเพราะเรามีภูมิคุ้มกันถ้าเราเริ่มพอเพียงได้เดี๋ยว sustain คือยั่งยืนมันจะเกิดตอนนี้ยั่งยืนมันแปลว่าอะไรยั่งยืนมันจะแปลว่าเอาลากศัพท์จริงๆตั้งแต่เริ่มออริจินอลเลยนะคะมันจะแปลว่าประคับประคองยั่งยืนมันจะต้องคงอยู่ตลอดไปทำยังไงให้มันคงอยู่ตลอดไปก็ต้องประคับประคองมันไปเรื่อยๆเหมือนปลูกต้นไม้อะค่ะเราก็ต้องรดน้ำต้องพรวนดินใช่ไหมคะก็ต้องดูแสงดูปุ๋ยดูอะไรให้เขามันไม่ใช่อยู่ดีก็โยนเมล็ดพันธุ์ไปเมล็ดหนึ่งแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็โตยั่งยืนของมันไม่เขาต้องการน้ำต้องการแดดต้องการปุ๋ยต้องการดินต้องการสารอาหารนั้นยั่งยืนคือประคับประคองนั้นการเงินมันเลยสนุกว่าฝรั่งก็จะบอกว่าเฮ้ยอยู่ต้องอัปเดตสิอยู่ต้อง revise plan อยู่เนาะต้องrebalance port นู่นก็นั่นน่ะคือยั่งยืนเพราะว่ามันคือการประคับประคองอัปเดตให้มันเข้ายุคเข้าสมัยอย่างตอนนี้ถ้าใครยังไม่ใช้ mobile banking เนาะไม่ใช้ยังโอนเงินยังไม่โอนเงินยังใช้เงินสดเอาร้านค้าบางร้านต้องเจ๊งไปเลยนะถ้าคุณรับแต่เงินสดเพราะลูกค้าไม่มีเงินสดไม่มีเงินสดจะจ่ายเพราะฉะนั้นคุณต้องปรับตัวอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่จะทำให้เราอยู่อย่างยั่งยืนนะคะแล้วเรื่องของโลกการลงทุนอาจารย์คะเราควรเริ่มใส่เข้าไปตรงไหนในสมการไม่ว่าจะเป็นรอดพอเพียงหรือว่ายั่งยืนหรือจำเป็นไหมที่จะต้องลงทุนจำเป็นสมัยเราเริ่มทำงานใหม่ๆเนี่ยดอกเบี้ยเงินฝาก 12% ค่ะนานแล้วย้อนกลับไปรู้เลยแต่ว่าปัจจุบันเฮ้ยคุณฝากเงินไว้เฉยๆคุณจนลงเพราะฉะนั้นการลงทุนไม่ใช่ทางเลือกแต่เป็นทางรอด
ก็ต้องลงทุนถ้าจะใส่เป็นในสมการสินทรัพย์เนี่ยมันจะมี3ประเภทสินทรัพย์สภาพคล่อง ก็เงินสภาพคล่องต้องมีก็คือเงินฝากออมทรัพย์ 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือนสินทรัพย์ที่เราไว้ใช้ในชีวิตทั้งหมดต้องมีอันนี้พี่จะเรียกว่าสินทรัพย์ปัจจุบันเนาะสินทรัพย์ใช้ส่วนตัวแต่ว่ามันต้องมีสินทรัพย์เพื่ออนาคตไอ้ตัวเนี้ยคือ300เดือนเราจะมีอะไรมาดูแลเราในวัยเกษียณโอ้โหตอนนี้ชีวิตในวัยเกษียณมีทางเลือกเยอะมากนะสนใจมากมีอะไรให้ทำเยอะแยะไปหมดเราจะใช้ชีวิตยังไงเขามีอันนึงของแบงก์ชาติเราจะชอบมากเป็นโสดแค่อยู่ลำพังแต่ไม่มีตังค์ต้องอยู่ลำเค็ญ คนอันนี้อัชราเติมต่อคนโสดโปรดระวังจะอยู่ลำพังอย่างลำเค็ญ โอ้โหเจ็บเลยคือเราไม่ต้องมีคู่ไม่ต้องมีลูกไม่ต้องมีคนดูแลก็ได้แต่มีตังค์นะ ขอให้มีตังค์จะได้ไม่ลำเค็ญใช่ค่ะแต่ว่าการมีตังค์มันก็ไม่ใช่แค่เขาเรียกอะไรไม่มันก็จะไม่ได้ตอบโจทย์ทุกอย่างในชีวิตมีตังค์เยอะๆก็ไม่ได้แปลว่ามีความสุขนั้นคุณค่าในชีวิตอยู่ตรงไหนก็ไปหาตรงนั้นให้เจอแล้วพี่จะบอกบ่อยๆว่าไม่ต้องมีมากมายแต่ต้องมีมากพอถามว่าแล้วมากพอเนี่ยคือเท่าไหร่คำตอบก็คือก็พอคุณใช้ระยะสั้นระยะยาวแค่นั้นเองก็สร้างสมดุลนั้นหัวใจมันไม่ได้ยากค่ะแต่ลงทุนเนี่ยมันก็จะเป็นตัวตอบโจทย์อนาคตค่ะใช่ถ้าเราไม่ลงทุนอนาคตเราจะเงินมันโตไม่ทันน่ะใช่ไหมคะมันก็คือทางรอดสำหรับอนาคตแล้วปัจจุบันคนคุยกันเรื่องอยู่100 ปีอะอยู่100 ปีมันไม่ใช่300 เดือนนะมันก็จะงอกไปเป็น400-500 เดือนน่ะแล้วคนไทยมีแนวโน้มที่จะอยู่100 ปีเยอะที่สุดในโลกด้วยนะเราต้องเตรียมยังไงดีคะเหงื่อตกก็เน้นสร้างสมดุลค่ะแล้วก็ลองนึกนะว่าในวัยตอนที่เราอายุ80 85 90 95น่ะมันเงินอย่างเดียวมันอาจจะไม่ใช่อะค่ะมันก็หลายอย่างอันนี้พี่ก็จะชอบชวนคนนึกว่าโลกในอนาคตอะมันจะเป็นยังไงในปีเขามีการคาดการณ์นะ2050อีก25 ปีจากเนี้ยเราคิดซิ25 ปีจากเนี้ยเราอายุเท่าไหร่ณตอนนั้นน่ะเขาไม่เที่ยวต่างประเทศกันแล้วนะเขาท่องอวกาศมันเป็นสเปซทริปแล้วอะคือปัจจุบันออกเที่ยวนอกโลกได้แล้วนะคะแต่ใช้เงินเยอะมากที่มี6 สาวเพิ่งไปเที่ยวมาเมื่อเดือนเมษาเขาคาดการณ์ว่าใช้เงินต่อทริปต่อคนเนี่ยประมาณ30 ล้าน US ดอลลาร์ก็คนละ1,000 ล้านแต่25 ปีข้างหน้าใช้เงินประมาณ1 ล้านเดียวคนก็จะเข้าถึงบริการอย่างนี้ได้เว้ยแม่ถ้ามีตังค์ก็น่าสนใจนึกออกไหมแล้วก็เนี่ยค่ะในอนาคตโลกมันเปลี่ยนไปหมดแล้วเราใช้รถก็ไม่ต้องมีคนขับนะมีตังค์ซื้อรถแบบนี้ไหมล่ะอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าสารพัดหุ่นยนต์ก็จะเข้ามาช่วยแปลว่าความพอของเราในวันนี้อาจจะไม่พอในอนาคตก็ได้ก็ต้องวางแผนก็ต้องคิดว่าเราจะอยู่ยังไงหรือว่าเราก็มองว่าเราไปทำไร่ทำนามีพื้นที่1 ไร่อันนั้นก็อยู่ได้นะก็ไปอีกแบบหนึ่งนะคะก็อยู่ได้ก็มีความสุขในแบบที่เราจะเป็นนะคะเราก็ทำคุณค่าอะไรให้โลกได้เยอะแยะอย่างส่วนตัวนะคะวันไหนที่ไม่ได้เอากระบอกแก้วส่วนตัวมาเนี่ยก็จะไม่ดื่มกาแฟเพราะเรารู้สึกว่ากาแฟ1 แก้วมันคือพลาสติก3 ชิ้นอะแล้วมัน450 ปีกว่ามันจะย่อยสลายได้มันก็ลงโทษตัวเองถ้าไม่มีแก้วมาก็ไม่ซื้อ อันนี้ซื้อด้วยแก้วเราก็ภูมิใจ1เราลดพลาสติก3 ชิ้น2ประหยัดค่าแก้วไป5 บาท 10 บาทนะถามว่ามันเรื่องเล็กๆเนาะแต่ว่าเรามีความสุขกับเรื่องเล็กๆแล้วเราก็ไม่ต้องไปสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ให้กับโลกอะค่ะเราก็จะมีความสุขได้ทุกวันเนี่ยอันนี้เรื่องที่ง่ายที่สุดที่เราต้องทำให้ได้คือมีความสุขกับเรื่องเล็กๆอาจารย์มองว่าจริงๆแล้วเรื่องเงินกับความสุขเป็นเรื่องเดียวกันไหมคะเกือบนะเพราะว่าไม่มีเงินแล้วให้มีความสุขมันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปได้แต่ยากก็ต้องยอมรับถูกไหมคะแต่ก็ไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วมันจะมีความสุขอันนี้เราเห็นตัวอย่างเยอะในสังคมนะคะไม่ใช่แค่ในไทยหรอกทั่วโลกที่โอ้โหมีเงินมีทุกอย่างหน้าตาดีเป็นดาราแต่เขาเป็นซึมเศร้าเขาไม่สบายเขาฆ่าตัวตายอะไรเงี้ยมันจะมีข่าวเยอะมากก็แสดงว่ามีทุกอย่างไม่ได้แปลว่าจะมีความสุขเพราะฉะนั้นไอ้ความสุขเนี่ยมันต้องระเบิดก็จะใช้คำเดิมมันต้องระเบิดออกมาจากข้างในให้ได้อะค่ะเราไม่ต้องก็ยืนยันนะอย่าไปทำอะไรยิ่งใหญ่ทำเรื่องเล็กๆวันนี้ไม่ได้ใช้แก้วไม่ได้ใช้พลาสติกตั้ง6 ชิ้นโอ้โหช่วยโลกไปได้แล้วอย่างเงี้ยก็พยายามทำอะไรที่แบบอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันก็ใช้เงินน้อยมันก็มีความสัมพันธ์กันแต่มันก็ไม่ใช่ทดแทนกันได้ทั้งหมดนะคะในความเห็นพี่สุดท้ายอาจารย์อยากจะฝากอะไรให้กับคนที่ดูลงทุนนิยมแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตวันเนี้ยเขาเริ่มเห็นความหวังแล้วนะคะแต่ว่าความยากก็คือการทำให้ได้ต่อเนื่อง
บางทีไฟก็อาจจะหมดไม่ได้ฟังอาจารย์รักบ่อยๆอาจารย์รักแบบนานๆมาทีนะคะไม่ค่อยได้เติมเชื้อไฟให้กับตัวเองอะไรนะมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าการเงินของเขาสุขภาพของเขาและความสุขของเขามันจะอยู่กับเขาไปได้ระยะยาวอาจารย์มองว่ามันมีคีย์เวิร์ดอะไรที่สำคัญที่สุดบ้างคะ ชนะใครๆไม่สะใจเท่าชนะใจตนคือเราไม่ต้องไปสู้กับใครอะแล้วสังคมมันโอ้เด็กเดี๋ยวนี้เขาก็ไม่สู้ด้วยเนาะเขาก็อยู่ของเขาอย่างมีความสุขคือมันไม่ต้องไปชนะใครจริงๆเอาเป็นว่าเราตั้งเป้าของเราให้มันพอเหมาะพอดีพอประมาณกับตัวเราเป็นไปได้มันเริ่มจากฐานวันนี้เนาะสถานการณ์วันนี้สินทรัพย์หนี้สินรายรับรายจ่ายเราเป็นแบบนี้อันนี้คือวันนี้นะคะรู้จักตัวเองในวันนี้มีเป้าหมายในวันหน้าแล้วก็ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินไปยังเป้าอะค่ะก็เดินวันละก้าววันละก้าววันละก้าวมันก็ชนะตัวเองไปวันละนิดวันละนิดวันละนิดเราก็จะเข้าใกล้เป้าหมายไปเรื่อยๆแต่นี่มันระหว่างทางมันก็มีล้มบ้างมีลมมาบ้างมีฝนมีน้ำมีอะไรก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆอะค่ะเนี่ยมันก็จะไม่เหนื่อยเกินไปแล้วมันก็จะเราคือถ้าไม่มีเป้ามันจะไม่รู้ว่าเราต้องเดินไปถึงเมื่อไหร่แต่มีเป้าไว้บ้างก็จะเป็นความสุขชัดเจ ก็ น ชนะใครๆไม่สะใจเท่าชนะใจตน เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาทำให้สะใจนะคะด้วยการชนะตัวเองกันนะคะอาจารย์รักบอกชัดว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยก่อนจะชนะตัวเองต้องรู้จักตัวเองก่อนนะคะสินทรัพย์หนี้สินรายรับรายจ่ายนะคะเราจะเป็นต้องรู้จากส่วนหลังก่อนเราก็คือรายรับรายจ่ายทำบันทึกรับจ่ายให้ได้นะคะจะได้สแกนกรรมตรวจสุขภาพการเงินของเราก่อนนะคะว่าตกลงรูนรั่วอยู่ตรงไหนนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็ควรจะต้องรู้นะคะว่าเราเองเนี่ยจะมีทิศทางหรือว่าเป้าหมายไปทางไหนเป้าหมายการเงินแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะหาเป้าหมายให้เจอหาจุดพอของตัวเองให้เจอแล้วถ้าอยากทำให้ได้ตามเป้าอาจารย์บอกว่ายังไงก็ต้องรู้จักหักห้ามใจนะคะการที่เราจะฝืนบ้างอดทนบ้างไม่ทำตามกระแสสังคมบ้างนั่นแหละจะทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้ส่วนใครอยากจะตั้งเป้าให้ชัดอาจารย์บอกว่ามี2ระยะก็ได้ระยะสั้นนะคะเอาให้อยู่ก็คือมีเงินสำรองฉุกเฉิน 3-6 เท่าของค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะคะเพราะว่าคนไทยอาจารย์บอกว่าปรับตัวเก่งนะคะ 3-6 เดือนก็น่าจะหารายได้ใหม่ๆได้แล้วนะคะส่วนระยะยาวนะคะเราก็ต้องมีความมั่นคงลองวางแผนดูสักหน่อยละกันว่าหลังเกษียณ300เดือนเรามีเงินใช้เพียงพอหรือเปล่าและหลังจากนั้นนะคะถ้าคุณอยากจะทำให้สำเร็จสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ mindset นะคะคุณต้องเชื่อว่าคุณทำได้นะคะเพราะว่าอาจารย์บอกแล้วนะคะว่ามีคุณครูที่เข้าร่วมโครงการ400คนทีเดียวนะคะแต่สุดท้ายเหลือแค่20คนหรือว่าแค่ประมาณ 5% เท่านั้นที่ประสบความสำเร็จถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำได้และคุณมีวินัยที่จะทำรับรองว่าคุณก็จะเป็น 5% นั้นแน่นอนนะคะส่วนสเตจของเรื่องเงินอาจารย์บอกชัดนะคะว่าต้องรอดก่อน survive ก่อนหลังจากนั้นก็คือ sufficient คือพอเพียงแล้วสุดท้ายก็คือ sustain หรือว่ายั่งยืนก็คือประคับประคองการเงินของตัวเองไปให้ได้อย่าลืมนะคะว่าชนะใครๆก็ไม่สะใจเท่าชนะตัวเองวันนี้ขอบคุณอาจารย์รักนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ